สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของหลวงปู่สิมพุทธาจโลวัดถ้ำผาปล่องจังหวัดเชียงใหม่ด้วยกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องแนวทางปฏิบัติธรรมเรามาฟังหลวงปู่สิมท่านเทศสอนด้วยกันครับโอตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นณบัดนี้ ถึงเวลานั่งสมาธิภาวนาอย่ามัวคิดฟุ้งซ่านไปที่อื่นตั้งใจขึ้นมาตั้งใจตั้งตัวตั้งกายตั้งหมดทุกอย่างตั้งแต่ดวงจิตดวงใจขึ้นมาใจของคนเรากับรูปร่างกายให้มันเป็นสามัคคีทำอะไรให้มันพร้อมอยู่ในใจเมื่อใจต้องการอย่างไรกายก็ให้เป็นไปอย่างนั้นดูพระสาวกเจ้าทั้งหลายในครั้งพุทธกาลทั้งที่บวชเรียนเขียนอ่านเป็นภิกษุภิกษุณีสามเณรสามเณรีทั้งที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาสมัยโน้นท่านมีความหมั่นความขยันไม่ท้อถอยคำว่าพุทโธหรือพุทธคุณไม่ว่าอยู่ที่ไหนมันเจริญอยู่ในใจสวดอยู่ในใจสวดทางนอกทางในท่านเจริญธรรมกรรมฐานมีศรัทธาแก่กล้าอย่างสมัยพระพุทธเจ้าของเราเมื่อยังมีชีวิตจิตใจอยู่ท่านไปเทศน์ไปแสดงธรรมที่เมืองกุลุราชแสดงมหาสติปัฏฐานมหาสติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรมพระองค์ไปตัดเทศนาสอนคนเมืองนั้นแล้วเมืองกุลุราชนั้นเป็นเมืองไม่ใหญ่เท่าไหร่เป็นเมืองยังไม่เจริญเหมือนเมืองใหญ่ต่างๆในสมัยนั้นแต่ศรัทธาญาติโยมเลื่อมใสศรัทธาในมหาสติปัฏฐานสี่ตามตำนานยานหลวงปู่มั่นท่านว่าหลวงปู่มั่นในเวลานั้นท่านก็ยังอยู่อินเดียยังเป็นแขกอินเดียอยู่เป็นคนเมืองกุลุราชแต่เป็นคนชั้นกลางได้เห็นพระพุทธเจ้าได้กราบได้ไหว้ได้เห็นรัศมี6ประการได้ฟังธรรมเกิดศรัทธาประสาทะความเชื่อความเลื่อมใสอันสูงสุดในเวลานั้นจนได้ตั้งใจว่าจะเอาให้ได้เป็นพระพุทธเจ้าอีกองค์หนึ่งในอนาคตการแต่ก็บำเพ็ญทานรักษาศีลภาวนาพร้อมมาจนกระทั่งเกิดตายมา 2,400 ปีจนมาเกิดอยู่ประเทศไทยอุบลราชธานี มาชาติปัจจุบันหรือว่าหลายชาติมาแล้วท่านก็ได้บวชในศาสนา
เมื่อมาบวชในศาสนาแล้วภาวนาจิตใจสงบระงับตั้งมั่นในภาวนาดีขึ้นโดยลำดับจึงมาถอนคำปฏิญาณในใจของตัวเองว่าจะเอาเป็นพระพุทธเจ้านั้นมันกินเวลานานได้อยู่แต่ว่านานจะไปนิพพานในภพนี้ชาตินี้ไม่ได้ท่านก็เลยหยุดไม่เอาเมื่อบุญบารมีแก่กล้าเห็นทุกข์เห็นโทษเห็นภัยในโลกในวัฏฏะสงสารแล้วตั้งใจปฏิบัติภาวนาเอาพ้นทุกข์ภัยในโลกปัจจุบันนี้เสียเราจึงได้เห็นหลวงปู่มั่นขยันหมั่นเพียรมีความสามารถอาจหาญการที่ท่านมาเกิดในสมัยนี้มาพาพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าประพฤติปฏิบัติในการปฏิบัติธรรมกรรมฐานตลอดจนถึงข้อวัดปฏิบัติต่างๆแต่ก่อนนี้มันเสื่อมไปจนว่าวัดป่าก็ไม่มียังเหลือแต่วัดบ้านก็ล่อแร่เต็มทีเมื่อหลวงปู่มั่นมาบวชในศาสนาเจริญภาวนาท่านก็แก้ไขให้มีวัดป่าขึ้นไม่ว่าไปที่ไหนก็เรียกว่าอยู่ในป่าสร้างวัดป่าขึ้นมาแต่ก่อนนี้ก็มีแบบพระธุดงค์ภาคกลางเวลาจำพรรษาก็จำพรรษาวัดบ้านธรรมดาออกพรรษาแล้วดินแห้งก็ออกธุดงค์แบกกรดใหญ่พายย่ามไปภาวนาตามที่ชอบใจจะไปธุดงค์ทั้งใดก็ไปแต่ก่อนมีอย่างนั้นเมื่อหลวงปู่มั่นท่านขยันภาวนาท่านไม่เอาอย่างนั้นใกล้จะเข้าพรรษาก็ให้จัดเสนาสนะไม่ต้องเอาหรูหราเอาพอกันฝนกันแดดกันลมเป็นที่จำพรรษาชั่วระยะไตรมาส3 เดือนให้ญาติโยมปลุกกระต๊อบปลูกกุฏิน้อยให้อยู่มีศาลาโรงฉันมุงหญ้ามุงคาก็พอแล้วทีนี้เมื่อท่านมาวิวัฒน์พัฒนาการมาได้สมัยนี้ทางภาคอีสานถ้าไปที่ไหนก็จะมีวัดป่าอย่างว่านี่แหละแบบง่ายๆแต่สมัยนี้ก็แบบใหญ่โตแบบนั่นมากขึ้นมาแล้วลำบากหน่อยถ้าออกพรรษาแล้วท่านก็พาเดินจงกรมพาไปธุดงค์ไม่ให้อยู่ไปหาที่ภาวนาที่ภูเขาที่ถ้ำที่วิเวกที่ไหนมีก็ไปเจริญภาวนาไม่ให้ไปมากไปองค์2 องค์เพื่อจะได้ปฏิบัติบูชาภาวนาจริงๆเมื่อขัดข้องอย่างไรก็มาหาท่านมาหาครูบาอาจารย์ให้แนะนำตักเตือนแก้ไขในช่วงชีวิตของท่านนี่แหละก็เรียกว่าเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาได้ให้ชื่อว่าพระวัดป่าหรือพระกรรมฐานพระธุดงค์ทั่วไปหรืออย่างเชียงใหม่แต่ก่อนยังไม่มีพระกรรมฐานพระธุดงค์ก็ขยายไม่ออกพระทางวัดบ้านเขาไม่ยอม
ไม่ยอมให้มี กลัวจะไปทำลายลาภสักการะของเขา แต่เมื่อหลวงปู่มั่นและลูกศิษย์หลวงปู่มั่นมาแล้วมันขยายออกไปได้ มีวัดป่าวัดกรรมฐานมากวัดต่อไปนี่แหละอาศัยหลวงปู่มั่นท่านขยันสมัยท่านยังมีชีวิตจิตใจอยู่ท่านไม่ท้อถอยภาวนาในป่าในถ้ำในที่วิเวกอีกก็โมเซอที่ไกลๆสูงภูเขาสูงที่สุดท่านก็ไปอยู่ได้เพราะท่านมีความอดทนท่านไม่ถือความสุขสะดวกสบายแม้ภูเขาสูงขนาดไหนเวลาเย็นๆค่ำๆท่านไปส่งน้ำก็จะเอาบั้งไม้ไผ่สะพายลงไปไม้ลำใหญ่ๆไม้หกไม้สางนอกจากส่งน้ำแล้วก็เอาน้ำขึ้นมาใช้ในที่พักอาศัยสะพายขึ้นมาถ้ามีลูกศิษย์จะช่วยถ้าไม่มีองค์ท่านก็หมั่นขยันทำได้คือมีความเพียรความหมั่นความขยันเท่านั้นแหละมันทำได้ทั้งนั้นคือท่านไม่มุ่งเอาความสะดวกสบายมุ่งเอาไปอยู่ที่ไหนก็ตามให้มีที่ภาวนาเดินจมกรมปฏิบัติบูชาภาวนาได้เต็มที่เต็มฐานท่านเอาการปฏิบัติเป็นหลักถ้าหากว่าเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยท่านก็มักสอนว่าไม่ให้นอนมากเกินไปให้เดินจมกรมให้มากนั่งสมาธิภาวนาแล้วก็เดินจมกรมเดินจมกรมแล้วก็ไหว้พระสวดมนต์นั่งภาวนาสลับเปลี่ยนแปลงไปเพื่อร่างกายจะได้อยู่ดีสบายจะได้ปฏิบัติภาวนาต่อไปอย่างที่เคยได้เล่าว่าท่านเดินจมกรมก่อน2 ชั่วโมงขึ้นไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ2 ชั่วโมงก็พอดี4 ทุ่มท่านก็จำวัดจำก็อยู่ใน4 ชั่วโมงเท่านั้นล่ะตี 2ท่านก็ลุกขึ้นมาเดินจมกรม2 ชั่วโมงไหว้พระ2 ชั่วโมงนั่งสมาธิไหว้พระ2 ชั่วโมงก็พอดีแจ้งสว่าง ไปบิณฑบาตอันนี้นับว่าท่านทำได้เราก็ให้ตั้งใจขึ้นมามีขา2 ขาเหมือนท่านมีมือ2 มือเหมือนท่านมีตา2 ตามีหู2 หูมีจมูก2 ป่องมีกายมีจิตเหมือนกับท่านทำได้เราก็ให้ทำได้ โดยเฉพาะแล้ว ต้องการละกิเลสความโกรธความโลภความหลงกิเลสราคะโทสะโมหะในจิตใจของเราให้มันเบาไปบางไปหมดไปสิ้นไปไม่ใช่เพิ่มขึ้นธรรมดาหลวงปู่มั่นสมชื่อก็มั่นคงเวลาท่านทำอะไรก็มั่นคงหนักแน่นไม่ท้อถอยมีจิตใจแน่วแน่เด็ดขาดดูรูปที่ท่านยืนให้เขาถ่ายนะถ้ามองแสงตาดูสายตาของท่านจิตใจแข็งไม่ย่อท้อไม่กลัวที่นี่ลูกศิษย์สมัยเมื่อยังมีชีวิตอยู่อย่างนั้น
ไม่ค่อยใครจะไปอยู่ใกล้แหละถ้าทำไม่ถูกท่านก็ไล่หนีไล่ไปไม่ให้อยู่คือท่านต้องการผู้ตั้งใจปฏิบัติไม่ใช่เพียงแต่ว่าอยู่สบายไม่ภาวนาไม่ละกิเลสหลวงปู่มั่นนั่นท่านภาวนาละกิเลสท่านมีความหมั่นขยันเดินจงกรมไหว้พระสวดมนต์นั่งกรรมฐานภาวนามีกิจวัตรอันใดเกิดขึ้นท่านก็ทำได้อันเราทุกคนที่เกิดมาสุดท้ายภายหลังก็ให้ตั้งอกตั้งใจภาวนาภาวนาอย่างเดียวนั่งสมาธิอย่างเดียวก็ไม่พอให้เดินจงกรมบ้างการเดินจงกรมนั้นเป็นการเปลี่ยนอิริยาบถนั่งนานๆแล้วยืนนานๆแล้วก็เดินกลับไปกลับมาภาวนาพุทโธในใจตั้งใจอยู่เสมอไม่ยอมอยู่ใต้อำนาจกิเลสความโกรธความโลภความหลงพยายามฝึกฝนจิตใจของตน ให้มีความแก่กล้าสามารถในการที่จะประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัยคำสอนของพระพุทธเจ้าในสมัยเมื่อหลวงปู่มั่นท่านยังอยู่ความเจริญรุ่งเรืองในทางปฏิบัติบูชาจึงมีมากเมื่อท่านล่วงลับไปแล้วลูกศิษย์โยภายหลังก็ไม่ขยันเหมือนท่านอันนี้เราต้องตั้งใจขึ้นมามันอยู่ที่ความตั้งใจของผู้ปฏิบัติเมื่อเรานึกถึงพุทโธคุณพระพุทธเจ้าในพุทโธคุณพระพุทธเจ้านั่นแหละพระธรรมก็มีอยู่นั่นพระอริยสงสาวกก็อยู่ที่นั่นคุณครูบาอาจารย์ก็อยู่ที่นั่นพระสงฆ์สาวกองค์อรหันตาก็อยู่ที่นั่นพุทโธพระพุทธเจ้านั่นแหละกว่าจะได้ถึงคำว่าพุทโธจะต้องภาวนาปฏิบัติบูชาเอาจริงเอาจังไม่ใช่ว่าปล่อยไปเหมือนตกไปในกระแสน้ำให้น้ำไหลไปไม่ได้ผู้ภาวนาผู้ปฏิบัติธรรมะให้ทวนกระแสใจของตัวเองอยู่ตลอดเวลาธรรมดาใจกิเลสมันไหลไปสู่ทางต่ำเหมือนฝนที่ตกลงมาจากฟ้ามาบนภูเขาไหลลงมาเป็นห้วยเล็กน้อยไปรวมกันเป็นแม่น้ำลำธารใหญ่โตขึ้นไปโดยลำดับน้ำนั้นก็จะไหลลงไปสู่ทะเลมหาสมุทรธรรมดาน้ำไหลลงไปสู่ที่ต่ำฉันใดใจคนเราทุกคนนั้นถ้าไม่มีการปฏิบัติบูชาไม่มีภาวนาไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิไม่มีปัญญาจิตใจมันจะไหลไปสู่ทางต่ำเสมอคำว่าต่ำเตี้ยก็คือไหลลงไปสู่หากิเลสความโกรธมันอยู่ที่ไหนใจมันก็มักจะไปคล้องไปแวะอยู่ในกิเลสความโกรธความขัดเคืองนั่นกิเลสความโลภหรือว่าราคะตัณหาเมื่อมันเกิดมีในจิตในใจแล้วมันก็ไหลไปสู่ที่ต่ำถ้าใครทำตามอำนาจกิเลสความโกรธก็ดีความโลภก็ดีความหลงก็ดีไม่มีทางที่จะดีขึ้นมาได้มีแต่จะเสื่อมเสียจิตใจมันตกต่ำไปไม่สูงขึ้นจึงมีการระลึกถึงพระบรมครูศาสดาจารย์สัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทั้งหลาย
นับตั้งแต่พระองค์ตั้งปณิธานความหมายมั่นปั้นใจว่าจะบำเพ็ญบารมีให้ได้ตรัสรู้เป็นพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นในโลกจะบำเพ็ญทานศีลภาวนาให้เต็มที่จนให้เต็มเปี่ยมในหลักที่ว่าสี่อสงไขยแสนมหากัปตั้งแต่นั้นมาพระองค์ก็ไม่มีความท้อถอยประการใดไม่ว่าจะมาเกิดเป็นคนทุกข์ไร้อนาถาแม้ยังเป็นสัตว์สิ่งเดรัจฉานอยู่ก็ตามเมื่อถึงวันพระวันศีลจะเป็นนกเขานกกระทาเป็นสัตว์อะไรก็ตามท่านก็รักษาศีลรักษาศีลห้ารักษาศีลแปดยิ่งถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์เป็นคนแล้วก็ยิ่งเอาใหญ่ทานศีลภาวนาท่านบำเพ็ญอยู่ตลอดกาลด้วยอำนาจจิตใจท่านไม่ท้อถอยนั่นเองแม้จะมาเกิดมาตายอยู่ในโลกสี่อสงไขยแสนมหากัปน้ำพระทัยใจพระพุทธเจ้าก็แข็งแกร่งแกล้วกล้าสามารถได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณตัดกิเลสขาดสะบั้นหันแหลกเป็นพระพุทธเจ้าเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นในโลกแล้วก็ยังมีเมตตาการุณแก่มนุษย์และเทวดาอินทร์พรหมทั้งหลายช่วยมนุษย์คนเราแม้พระองค์ท่านมีชีวิตไม่มาถึงพวกเราทั้งหลายท่านก็ยังวางพุทธศาสนาประดิษฐานไว้5,000 ปีศาสนาของพระองค์จึงจะหมดจากโลกนี้เวลานี้ก็ล่วงไปแล้ว 2,526 ปีนี้ก็นับว่าเราทุกคนยังเป็นผู้มีโชคดีอยู่เราเกิดมาพบนี้ชาตินี้ก็ยังได้เข้าสู่พุทธศาสนายังอยู่ในเขตข่ายศาสนาของพระองค์แล้วเราทุกคนก็จะได้รีบเร่งปฏิบัติบูชาภาวนาสร้างคุณงามความดีต่างๆให้เกิดมีขึ้นเพราะการอยากได้ดีนั้นมันก็มีอยู่ทุกหัวใจมีอยู่ทุกคนแต่มันจะดีได้ต้องอาศัยปฏิบัติบูชาภาวนาปฏิบัติบูชาภาวนานี่หมายความว่าลงมือทำลงมือปฏิบัติลงมือทำบุญให้ทานลงมือรักษาศีลห้าศีลแปดขึ้นไปลงมือท่องบนสาธยายคำสอนของพระพุทธเจ้าจนลงมือไหว้พระสวดมนต์ตามกาลเวลาของหมู่ของคณะแล้วก็นั่งกรรมฐานภาวนาอย่าไปบ่นว่ามันเจ็บนั่นเจ็บนี่เป็นนั่นเป็นนี่ไม่ต้องว่าถึงจะไปบ่นให้มันก็ไม่หายเจ็บถ้ามันหน้าที่มันต้องเจ็บมันก็เจ็บธรรมดารูปร่างกายนี้ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมจะมาให้มันเจ็บไข้ได้ป่วยมันเป็นไปไม่ได้หรือว่าเกิดมาแล้วจะเยียวยาพยาบาลไม่ให้มันแตกมันตายก็ไม่ได้อีกในทางที่ดีที่เหมาะที่สมชั่วชีวิตของเราที่ยังมีอยู่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าอย่าได้ท้อถอยบำเพ็ญภาวนารักษาศีลของตนให้บริสุทธิ์อันศีลบริสุทธิ์นั้นจะไปเพ่งเล็งเอาตามสิกขาบทวินัยก็ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นักคำว่าศีลบริสุทธิ์
ทุกครั้งที่เรานั่งสมาธิภาวนาไหว้พระสวดมนต์เสร็จแล้วเราก็นั่งภาวนาทุกคืนระยะเดี๋ยวนี้ก็ตามระยะต่อไปก็ตามเวลาชั่วระยะที่เรานั่งภาวนาอยู่ในขณะนั้นแหละให้ถือว่าศีลของเราบริสุทธิ์สมาทานศีลในใจคำว่าศีลบริสุทธิ์เรานั่งบริกรรมภาวนาพุทโธอยู่ในใจไม่ได้ไปฆ่าสัตว์ที่ไหนไม่ได้ไปลักขโมยใครไม่ได้ประพฤติผิดในกามไม่ได้กล่าวมุสาวาทไม่ได้ดื่มกินสุราเมลัยเป็นต้นขึ้นไปนั่นแหละถือว่าเวลาปัจจุบันนั้นศีลของเราก็บริสุทธิ์สมาธิก็ตั้งใจให้มั่นคงไม่ต้องให้หลงไหลไปกับคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายตั้งใจภาวนาพุทโธหรืออุบายใดถูกกับจริตจิตใจของเราก็ให้นึกอุบายนั้นเมื่อนึกอุบายอื่นๆมันยังไม่สงบก็อย่าลืมอุบายคำว่าความตายความตายนั่นเป็นยอดธรรมถ้าผู้ใดนึกถึงความตายจิตใจยังประมาทอยู่ยังเข้าใจว่าเราไม่ตายไม่ได้ความตายนั้นไม่มีใครไปแก้ไขได้ความตายมันไม่ใช่ว่าแก่ชราไปมาไม่ได้แล้วก็ตาย90 ปีกว่าหรือ100 ปีจึงตายไม่ใช่อย่างนั้นมนุษย์คนเราและสัตว์ทั้งหลายเกิดมาแล้วความตายไม่มีเวลานั่งอยู่ดีๆก็ตายไปรถไปเรือยิ่งตายเร็วเมื่อมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาความตายนี่ใกล้ที่สุดถ้าเราไม่ภาวนาปล่อยปละละเลยมีแต่จิตประมาทก็คิดเอาเองหมายเอาเองว่าเราคงไม่ตายง่ายๆความจริงแล้วความตายนี่เร็วที่สุดเวลามาถึงเข้าแทบจะรู้ไม่ทันปุ๊บปั๊บก็ตายไปเลยทางที่ดีเราต้องรีบทำรีบปฏิบัติไว้จะภาวนาบทใดข้อใดสิ่งใดก็ให้เริ่มขึ้นตั้งแต่เดี๋ยวนี้แหละจิตยังไม่สงบก็เอาให้มันสงบจิตยังไม่ตั้งมั่นเอาให้มันตั้งมั่นจิตมันยังไม่แจ่มแจ้งชัดเจนก็เอาให้มันแจ่มแจ้งชัดเจนจนกระทั่งจิตใจนั่นแหละเกิดความรู้ความฉลาดความสามารถอาจหาญตัดบ่วงห่วงอะไรกิเลสตัณหาใดๆที่เคยยึดมั่นถือมั่นมาก็คลี่คลายออกไปยังจิตใจให้สงบตั้งมั่นในธรรมปฏิบัติทีนี้เมื่อจิตใจสงบระงับตั้งมั่นดีแล้วภัยอันตรายใดๆมันเกิดขึ้นมาตามธรรมดาธรรมชาติผู้ภาวนาก็จะต้องรู้เท่าทันไม่ให้อำนาจฝ่ายต่ำมาทับถมจิตใจของตนจงนึกถึงพระบรมศาสดาจารย์สัมมาสัมพุทธเจ้าที่เราเจริญอยู่ว่าพุทโธพุทโธนั่นแหละคือว่าองค์พระพุทธเจ้าองค์พระพุทธเจ้านั้นไม่มีสะทกสะท้านย่านกลัวต่อภัยอันตรายเพราะว่าจิตของท่านบริสุทธิ์หลุดพ้นจากกิเลสแล้วท่านไม่มีความยุ่งยากใดๆในหัวใจของท่านท่านเลิกท่านละท่านปล่อยท่านวางได้หมดแล้วกิเลสความโกรธก็ไม่มีในจิตของพระพุทธเจ้ากิเลสความโลภความอยากได้อย่างคนเราธรรมดาก็ไม่มีกิเลสความหลงตามคนหลงตามสัตว์หลงตามวัตถุธาตุทั้งหลายก็ไม่หลง
จิตใจของพระพุทธเจ้าจึงชื่อว่าแจ้งสว่างกลายมาเป็นรัศมี6ประการอันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เมื่อมาตรัสรู้ในโลกแล้วมีรัศมีสีสันวรรณะ6อย่างข้างละวาพระองค์เสด็จไปไหนไม่ต้องจุดไฟไม่ต้องมีไฟสายเทียนไขเลยมันสว่างในตัวพระองค์นั่งอยู่บรรทมนอนอยู่ก็ตามเสด็จไปไหนทั้งกลางคืนกลางวันจะมีรัศมี6ประการตามไปซึ่งคนทั้งหลายตลอดจนถึงเทวดาอินพรหมได้รู้ได้เห็นก็เข้าใจทีเดียวว่านั่นที่มีรัศมี6ประการนั่นแหละคือพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ากราบไหว้บูชาได้สนิทใจที่เป็นเช่นนั้นก็ด้วยอำนาจทานบารมีของพระองค์ด้วยอำนาจศีลบารมีของพระองค์ด้วยบารมี10ประการบารมี30ทัศที่พระองค์บำเพ็ญมาครบถ้วนทุกส่วนทุกประการนั่นเองจิตใจก็ดีกายก็ดีความทุกข์ความเดือดร้อนต่างๆนานาในจิตใจเป็นอันว่าไม่มีสบายท่านก็ไม่ไปยึดไปถือเอาเมื่อไม่สบายท่านก็ไม่ไปยึดไปถือเอากิเลสความโกรธโลภหลงท่านสลัดทิ้งท่านฆ่ามันทิ้งมันตายไปหมดแล้วไม่มีกิเลสความโกรธให้ใครไม่มีกิเลสความโลภอยากได้สมบัติภัสถานในโลกนี้ไม่มีกิเลสความหลงจะหลงอยู่ในรูปในนามในกายในจิตเหมือนคนเราธรรมดาไม่มีน้ำพระทัยใจพระพุทธเจ้าจึงชื่อว่าแจ้งสว่างสาวกทั้งหลายพวกเราทั้งหลายจึงได้น้อมนึกลำลึกเอาพุทธคุณคำว่าพุทโธพระพุทธเจ้ามาผูกจิตผูกใจของเราน้อมนึกลำลึกอยู่ในตัวในใจของเราไม่ว่านั่งก็นึกถึงคุณพระพุทธเจ้าจิตใจก็เย็นสบายไม่ทุกข์ไม่ร้อนยืนไปที่ไหนเดินไปที่ไหนก็ระลึกเอาพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์จิตใจที่เต็มไปด้วยกิเลสความโกรธความโลภความหลงไม่ให้มีในใจนี้พุทโธพระพุทธเจ้ามาอยู่ในกายในวาจาในใจของเราได้ทุกเวลาด้วยอำนาจคุณพระพุทธเจ้าคุณพระศรีรัตนตรัยนี่แหละพุทธบริษัททั้งหลายที่ยังนึกยังเจริญถึงคุณของพระพุทธเจ้าอยู่ภัยอันตรายต่างๆก็ไม่เกิดมีขึ้นแม้จะเกิดมีขึ้นก็น้อยเบาบางด้วยเตชานุภาพของพระพุทธเจ้าด้วยเตชานุภาพของพระธรรมด้วยเตชานุภาพของพระอริยสงฆ์จิตใจของผู้เจริญอยู่ก็มีแต่ความสุขมีแต่ความเย็นมีแต่ความสบายไปไหนอยู่ไหนก็ไม่มีภัยอันตรายมีแต่ความสุขกายสบายใจไม่เดือดเนื้อร้อนใจประการใดแล้วว่าบำเพ็ญภาวนาปฏิบัติบูชาในจิตใจของตนได้ทุกเวลาไม่ว่าจะอยู่ในเพศพันธุ์วรรณะใดๆก็ตามเมื่อจิตใจตั้งได้นึกภาวนาได้รวมเอาจิตใจของตนได้อยู่ที่ไหนก็มีความสุขไปที่ไหนก็มีความสุขความสบายเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจย่อมไม่มีเพราะได้ตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนานึกน้อมถึงคุณพระรัตนตรัยอยู่จิตใจที่เศร้าหมองขุ่นมัวเดือดร้อนวุ่นวายก็จะหายไป
จะเป็นจิตใจที่มีความหนักแน่นในธรรมปฏิบัติอยู่ที่ไหนไปที่ไหนนั่งนอนยืนเดินอยู่ในที่ใดเมื่อยังไม่หลับก็ภาวนาได้ปฏิบัติบูชาทำความดีได้ตลอดไปเว้นเสียแต่นอนหลับไปแล้วก็แล้วไปตื่นขึ้นมารู้สึกตัวรู้สึกใจขึ้นมาก็ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนารวมจิตรวมใจให้มาสงบตั้งมั่นในธรรมปฏิบัติเดี๋ยวว่าจิตใจดวงผู้รู้อยู่เห็นอยู่มีอยู่ในตัวในใจนั้นไม่ได้หลงไม่ได้ลืมวันไหนคืนไหนเวลาใดก็ตามเรียกว่าตั้งอยู่เสมอเจริญขึ้นมาในจิตใจของผู้ปฏิบัตินั้นที่ท่านว่าภาวนาให้ได้ทุกลมหายใจเข้าออกลมเข้าไปลมออกมาก็ภาวนาได้อยู่ไม่หลงไม่ลืมหรือว่าเมื่อเราแก่เฒ่าชราถึงขั้นแตกดับจะตายหนีจากโลกนี้จิตใจดวงที่ภาวนามาจนมีหลักฐานอยู่ในใจในตัวนั้นแหละจะเป็นที่พึ่งพาอาศัยได้ทั้งในโลกนี้โลกหน้าโลกใดก็ตามบุญกุศลที่ตนประกอบกระทำอยู่เนืองนิดติดต่อกันไปอันนี้แหละจะพาให้จิตใจของเราเดินตามทางถูกไปทางสวรรค์เทวโลกพรหมโลกไปสู่ทางนิพพานไม่มาหลงไหลติดข้องพัวพันอยู่ตามอำนาจกิเลส จึงเป็นข้อวัดปฏิบัติอันสำคัญยิ่งในทางพุทธศาสนาที่เราทุกคนทุกลูกทุกนามจะต้องตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาไม่ให้จิตใจท้อแท้อ่อนแอในดวงใจประการใดพระพุทธเจ้าเตือนว่าให้ภาวนาจนกระทั่งได้ทุกลมหายใจเข้าออกมีความสงบระงับเมื่อความสงบระงับบังเกิดมีขึ้นได้ก็จะต้องเข้าสู่ความรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมปฏิบัติเมื่อจิตใจรู้แจ้งว่ารูปนามนี้ไม่เที่ยงจริงๆเป็นทุกข์รูปนามเป็นทุกข์รูปนามไม่ใช่ตัวตนสังขารทั้งหลายมีความไม่เที่ยงแท้แน่นอนจิตใจก็จะไม่วุ่นวายล่วไหลไปอยู่ใต้อำนาจกิเลสสิ่งใดไม่ดีก็เลิกละออกไปสิ่งใดดีมีประโยชน์ไม่มีทุกข์โทษประการใดก็ให้ริเริ่มทำเรียกว่าภาเวตปธรรมรีบทำให้เกิดให้มีขึ้นอย่าไปมัวรอท่าคนโน้นคนนี้อยู่ไม่ได้ใครก็ตามพระพุทธเจ้าสั่งไว้ตรัสไว้สอนไว้แล้วให้เราทุกคนจงรีบเร่งภาวนาทำใจให้สงบตั้งมั่นเมื่อจิตใจสงบตั้งมั่นแล้วก็ให้น้อมนำคำว่าหลักอนิจจังทุกขังอนัตตามาสอนจิตใจของเรานี้อีกทีหนึ่งเมื่อใจนี้มารู้จักรู้แจ้งรู้จริงอยู่ภายในว่าโลกนี้จะไปเกิดที่ไหนอยู่ที่ไหนก็ตามมันจะต้องตกอยู่ในความไม่เที่ยงแท้แน่นอนแล้วก็เป็นเรื่องทุกข์ด้วยการมีชีวิตจิตใจอยู่ในโลกถ้าไม่ภาวนาละกิเลสถ้าตั้งใจภาวนาละกิเลสให้มันหมดไปสิ้นไปจิตใจมองเห็นกิเลสตัณหามานะทิฏฐิอยู่เพียรละกิเลสตัณหามานะทิฏฐิอันมีอยู่ในตัวในใจนี่แหละให้มันหมดไปสิ้นไปจนรู้แจ้งพระนิพพานด้วยตนเองจิตใจของบุคคลผู้นั้นก็จะเป็นไปเพื่อความเจริญงอกงามอยู่ที่ไหนไปที่ไหนก็เจริญรุ่งเรืองเ
เกิดความรู้ความฉลาดความสามารถอาถรรพ์ขึ้นมาในจิตใจจิตใจก็ย่อมผ่องใสสะอาดเรียกว่าใจเย็นใจสบายใจเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวเพราะผู้ปฏิบัติทั้งหลายภาวนาพุทโธอยู่ในหัวใจไม่ปล่อยปละละเลยให้ใจฟุ้งซ่านรำคาญไปอยู่ใต้อำนาจกิเลสเมื่อจิตใจมีความสงบตั้งมั่นอยู่ในธรรมปฏิบัติก็มีความสุขจิตสุขใจเมื่อจิตใจมีความสุขภายนอกมันก็สุขได้หมดเพราะว่าจิตใจมันเป็นนายกายเป็นบ่าวถ้าใจดีกายวาจาจิตมันก็ดีไปหมดถ้าใจเสียอะไรก็เสียไปหมดใจที่ไม่เสียก็คือใจภาวนาพุทโธอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกไม่ว่าจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินจะไปจะมาทางไหนก็ตั้งใจรวมใจให้มีสมาธิภาวนาไปทุกขณะทุกเวลาผลที่สุดเมื่อจิตใจตั้งมั่นได้ทุกคนก็จะมองเห็นว่าศีลธรรมกรรมฐานนั้นมันไม่ได้อยู่ไกลมันอยู่ใกล้ในตัวเราทุกคนนี่เองภายในหนังหุ้มเป็นที่สุดรอบเข้าไปเป็นสถานที่ภาวนาเป็นสถานที่ปรารภความเพียรความเพียรความหมั่นความขยันนั้นไม่ใช่เพียงคำพูดนี้เป็นการแสดงออกความเพียรนั้นท่านว่าต้องมีอยู่ทุกเวลาเมื่อความเพียรความหมั่นความขยันภาวนาไม่ท้อถอยทุกคืนก่อนจะหลับจะนอนก็กราบพระไหว้พระสวดมนต์เสร็จแล้วก็นั่งขัดสมาธิเพชรบริกรรมภาวนาทำใจให้สงบระงับไม่ปล่อยปละละเลยเมื่อจิตใจไม่มีปล่อยปละละเลยนั่งที่ไหนนอนที่ไหนยืนเดินไปมาที่ใดก็มีสติความระลึกอยู่ในใจเรานึกพุทโธสติก็ควบคุมอีกว่าจิตใจนั้นเป็นผู้รู้อยู่ที่ไหนก็รู้ที่นั่นอะไรมากระทบตากระเทือนใจก็ตามรู้ตามเห็นอยู่ในตัวในใจนั่นเองการภาวนาในทางพุทธศาสนานี้เป็นสิทธิของแต่ละบุคคลไปใครตั้งใจดีก็ได้รับความสงบสุขเยือกเย็นในใจของตนเป็นคนดีไปถ้าใจไม่สงบระงับปล่อยปละละเลยไม่ควบคุมจิตใจก็มีแต่จะตกต่ำเรื่อยไปขึ้นสูงไม่ค่อยจะได้เวลาเรานั่งสมาธิภาวนาปฏิบัติบูชาอยู่อย่างนี้ต้องมีสติเต็มที่ท่านว่าเป็นมหาสติปัฏฐานสี่ระลึกอยู่ในกายเวทนาจิตธรรมวันไหนคืนไหนเวลาใดก็ตามให้ถือว่าเป็นเวลาปฏิบัติธรรมะได้ทุกลมหายใจเข้าออกถ้าจิตมันเกิดประมาทขึ้นมาไม่มองเห็น ซึ่งภัยอันตรายคือความตายนั้นท่านก็ให้นึกให้เจริญเตือนใจว่าชีวิตของเราที่เกิดมานี้มีความตายเป็นผลที่สุดเมื่อความตายมาถึงเข้าแล้วสิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวของเราเป็นร่างกายสังขารอันนี้ก็ว่าเป็นของเราความจริงโลกธรรมนามธรรมเขาไม่ได้บอกว่าเขาเป็นของบุคคลผู้ใดความจริงธาตุดินน้ำไฟลมมันก็เหมือนกันหมดมันต่อเนื่องกันมาตัวเรามาจากไหนก็มาจากบิดามารดาผู้บังเกิดเกล้าแล้วคนอื่นผู้อื่นมันก็ต่อคืนไปข้างหลังอย่างนี้ตลอดกาล
เพื่อให้จิตใจนี่แหละมีความสงบสุขเยือกเย็นไม่วุ่นวายภายนอกใจจะได้เกิดความสุขความสบายด้วยอำนาจภาวนาเมื่อภาวนาเข้าไปจริงๆจนสงบตั้งมั่นได้แล้วก็เป็นต้นทางทุกๆคนจะต้องประกอบกระทำให้เกิดให้มีขึ้นในจิตในใจอยู่ทุกขณะทุกเวลาวันเวลาไม่ได้มาช่วยเราท่านทั้งหลายแต่ว่าจิตใจของเราเองนั่นแหละช่วยตัวเราเองวันไหนคืนไหนมันเกียจค้านท้อถอยก็ให้ตั้งใจขึ้นมาใหม่ถ้าเรานั่งมันง่วงก็ยืนภาวนาก็ได้ถ้ายืนภาวนามันยังง่วงเหานอนอยู่ก็เดินจงกรมกำหนดทางสั้นยาวเดินกลับไปกลับมาบริกรรมพุทโธในใจจนจิตใจสงบระงับได้ทุกวันทุกคืนไม่ให้ขาดระยะอันนั้นจึงชื่อว่าเป็นคนตั้งใจเอาใจใส่ในข้อวัดปฏิบัติที่ตนประกอบอยู่กระทำอยู่เราก็ต้องตั้งใจต่อมาจนถึงปัจจุบันนี้ถ้าเราคิดดูรู้ได้เข้าใจในใจของเราอย่างใดก็มีสติประจำใจอยู่มีสมาธิประจำใจอยู่มีปัญญาวิชาความรู้ประจำใจนี่อยู่เรียกว่าอยู่ในใจนั่งก็อยู่ในใจนอนก็อยู่ในใจยืนก็มีอยู่ในใจเดินไปมาที่ไหนก็มีอยู่ในใจของตัวเองไม่ใช่ใจผู้อื่นใจผู้อื่นคนอื่นเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่ของเราใจของเรามีอยู่ภายในหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบนี้จิตใจอยู่ภายในนี้เราต้องโอปนญิกธรรมน้อมเข้ามารวมเข้ามาสงบเข้ามาอยู่ในจิตใจดวงผู้รู้ผู้เห็นอยู่ในจิตใจนี้ตลอดเวลานั่งนอนยืนเดินไปมาที่ไหนก็กำหนดให้ได้ทุกลมหายใจเข้าออกจนใจเย็นใจสบายใจเป็นผู้มีความสุขไม่อิจฉาพยาบาทอาฆาตจองเวรใครตั้งใจอยู่ภายในจิตใจอันนี้เมื่อว่าตั้งจิตใจดวงนี้ได้แล้วใจจะแจ้งใสสว่างภายในใจแจ้งใจสะอาดรู้จักบาปรู้จักบุญรู้จักคุณรู้จักโทษไม่เหมือนกับว่าใจไม่สงบใจไม่สงบมีแต่เรื่องวุ่นวายถ้าสงบแล้วก็มีแต่เย็นสบายเป็นสุขอยู่ในหัวใจแม้จะไม่มีอะไรเป็นสมบัติของตนก็ตามจิตใจที่สงบระงับนี้แหละเป็นอุบายธรรมอันสำคัญยิ่งที่เราทุกคนทุกดวงใจจะต้องประกอบกระทำให้เกิดให้มีขึ้นอย่าเข้าใจว่าคนอื่นทำแล้วภาวนาแล้วแต่เราไม่ทำไม่ปฏิบัติไม่ได้อะไรทั้งหมดต้องนับหนึ่งไปจากเราสองไปกับบุคคลผู้อื่นบุคคลผู้อื่นนั้นจะทำไม่ทำไม่สำคัญสำคัญอยู่ที่ตัวเราทุกคนอย่าได้ประมาทนั่งโดยความไม่ประมาทคือนั่งภาวนาสวดมนต์ไปยืนไม่ให้ประมาทยืนก็ภาวนาในยืนนั่นแหละเมื่อใจมีความสงบตั้งมั่นไม่หันเหไปกับอารมณ์ใดๆสถานที่ภายนอกอยู่ที่ไหนไปที่ไหนก็ตามย่อมมีอุบายธรรมต่างๆนำเข้าไปสอนใจนั่นแหละเนี่ยว่าพุทโธในใจธัมโมสังโฆอยู่ในใจอยู่ในตัวอยู่ในใจอยู่ภายในเป็นความสุขเป็นความเย็นเป็นความไม่เล่าร้อนด้วยกิเลสตัณหา
ฉะนั้นอุบายธรรมต่างๆนี้ไม่ว่าจะเป็นอุบายขั้นใดภูมิใดเมื่อจับจุดใจของเราได้ก็ให้เอาอุบายนั่นแหละมาสั่งสอนแนะนำพร่ำสอนให้อยู่ให้สงบได้ในหัวใจให้พากันภาวนาอยู่ในใจอย่าอยู่นอกใจสังวรระวังในธรรมในหลักในสิ่งเหล่านี้อยู่ตลอดเมื่อสติไม่ขาดสมาธิก็ต่อเนื่องเมื่อสมาธิต่อเนื่องปัญญาก็เกิดปัญญาเกิดขึ้นจะกำหนดพิจารณาอะไรได้ทุกท่วนหน้าแต่ต้องอาศัยความตั้งอกตั้งใจของเราทุกคนจงบังเกิดมีในใจของตนได้เรียกว่าพุทธะพุทโธจริงๆมันอยู่ในใจไม่ใช่อยู่ในร้อนใจที่สงบระงับย่อมเป็นจิตใจอันเยือกเย็นสบายเรียกว่าพุทโธพุทโธอยู่ในดวงใจอยู่จนสงบระงับเป็นองค์พุทโธจริงมีอยู่ภายในฉะนั้นการปฏิบัติธรรมในทางพุทธศาสนานี้อย่าได้มีความท้อแท้อ่อนแอในหัวใจเมื่อใครประกอบกระทำบุญกุศลก็ย่อมตามรักษาเห็นผลขึ้นมาในภพนี้ชาตินี้คือว่าอะไรมันดีขึ้นนั่นไม่เสื่อมลงไปคือว่าเจริญก้าวหน้าไปโดยลำดับฉะนั้นเมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วให้กำหนดจดจำนำไปปฏิบัติก็จะเป็นไปเพื่อความเจริญงอกงามในทางพุทธศาสนาดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศนีสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังภาลังเหลือความเพียรของผู้มีความเพียรแม่น้ำลำคลองภายนอกยังเต็มในฤดูฝนตัณหาในจิตใจของมนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลายทั้งมนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกตัณหาเหล่านี้ไม่มีเมืองพอได้อย่างนั้นแล้วอยากได้อย่างอื่นต่อไปดีอย่างนี้แล้วอยากดีอย่างอื่นต่อไปท่านจึงจัดว่าตัณหานัตถิตัณหาสมานาทีแม่น้ำจะเสมอด้วยตัณหาไม่มีสติความระลึกได้สมาธิตั้งจิตให้มั่นปัญญาจึงจะเกิดถ้ามันโลเลอยู่มันจะไปเกิดอะไรขึ้นมาได้ติดอยู่ในตัณหาหน้าแห้งละตัณหาคือว่าไม่ทำตามอำนาจกิเลสความอยากความดิ้นรนวุ่นวายความโกรธโลภหลงทั้งหมดนั่นแหละละวางทิ้งระลึกอยู่ใจอยู่ที่นี้สติระลึกอยู่ที่นี้สมาธิตั้งอยู่ที่นี้ที่โน้นไม่เอาที่นี้ก็ที่นี่ก็จิตใจของใครของเราหลงลืมไม่ได้จิตใจดวงผู้รู้มีอยู่ที่ไหนรวมกำลังลงไปที่นี้ตั้งจิตให้มั่น
เอาให้มันจริงแจ้งในจิตใจโลเลไปโลเลมาตั้งแต่อเนกชาตินับภพนับชาติไม่ถ้วนแล้วยังจะโลเลอยู่ไม่หยุดไม่ยิ่งไม่หยุดไม่หย่อนหลงตัดให้ขาดปล่อยให้หลุดจาโคเสียสละมันออกไปปฏินิสโคปล่อยให้มันออกไปอย่ามันหลงไหลอยู่อย่างนี้หมดติเอาให้หลุดพ้นเอาให้มันหลุดออกจากจิตใจไล่ให้มันไปละให้มันออกสิ่งใดที่เลิกได้ละได้แล้วท่านอนาลโยอย่าเสียดายตายอยากภาวนาพุทโธอยู่ในใจละกิเลสอยู่ในใจนี้ทั้งกลางวันกลางคืนยืนเดินนั่งนอนทุกอิริยาบถตั้งแต่เกิดจนแก่ตั้งแต่แก่จนตายตายเมื่อใดก็ละให้มันหมดก่อนตายถ้าเลิกละไม่หมดก่อนตายกลับมาอีกมันนอนในท้องแม่เกิดมาก็วุ่นวายเกิดตายปล่อยไปอีกอย่างนี้แหละอย่างว่าเรื่องวนเวียนเหมือนมดแดงไต่ขอบด้งเกิดแก่เจ็บตายตายแล้วมันก็เกิดมาอีกเกิดเป็นคนเกิดเป็นสัตว์เกิดเป็นอะไรก็ตามก็เกิดนั่นเองอะไรมันเกิดโลภขันธ์ธาตุทั้งสี่อันนี้เป็นเกิดของโลกของโลกตัวเกิดจริงๆก็จิตนั่นแหละจิตไม่รู้อยู่จิตไม่รู้แจ้งจิตไม่รู้จริงจิตไม่หยุดไม่อยู่ตัณหาในจิตมันไม่หมดไปดิ้นรนอยู่ตลอดกาลละกิเลสตัณหาในใจให้มันเด็ดขาดลงไปละตัณหาในจิตไม่หมดไปสิ้นไปนั่งให้มันตายอยู่อย่าไปกินข้าวกันอย่าไปนอนกันดูพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้านั่งภาวนาตัดสรุตัดกิเลสตัณหาแม้เลือดเนื้อเชื่อไขจะเหือดแห้งไปเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกก็ตามทีมันจะตายก็ช่างมันเถิดละกิเลสให้มันหมดไปสิ้นไปโลภขันธ์เขาเกิดตายอยู่ตามธรรมดาได้เวลาเกิดมันก็เกิดขึ้นถ้าเราภาวนาชำระกิเลสโลภโกรธหลงออกไปมากเท่าไหร่ก็เท่ากับความเป็นพุทธธรรมสังฆะของเราเพิ่มขึ้นทุกทีโอวาทธรรมหลวงปู่สิมพุทธาจโรขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ